นี้จะมาแกะกล่องเคสยักษ์เป็นการประกอบคอมครั้งแรกของตุ๊กตาเองมาเบิ่งกันว่าตุ๊กตาจะบิ้วได้โหดสำใดOh my god อย่าโอ้คอมนอกจากจะตอบโจทย์การใช้งานแล้วตุ๊กตาอยากได้มาไว้โซน้ำและคอมที่ตุ๊กตาจะบิวก็คือเอามาไว้ตัดต่อและก็เล่นเกมฉะนั้นคอมเฮาจะต้องไวทนและก็เท่และเคสที่ตุ๊กตาเลือกในมื้อนี้จะเป็นอย่างไปบ่ได้เลยนอกจาก Thermaltake Core P8 เอาเป็นว่าให้ไปเบิ่งทางไหนกันเลยดีกว่าว่าฟีเจอร์มันจะมีอย่างแน่ฟีเจอร์ทำอิฐเนาะมันสามารถแปลงร่างได้เป็นแบบเปิดกับแบบปิดซึ่งเขาเห็นอยู่นี่เนาะก็คือเป็นเซตอัพแบบปิดเนาะแต่ว่าคันเขาอยากได้แบบเปิดก็มีแต่หันน็อตตัวนี้ออกเนาะซึ่งน็อตก็มีแต่หันง่ายๆสามารถใช้มือหันได้เลยตัวนี้เดี๋ยวตาเอาออกให้เบิ่งเด้อเอาออกไปเก็บก่อนบ่ต้องห่วงมันสิแตกเนาะอันนี้ก็คือทนทานเขาเจ้าว่าเป็นกระจกเทมเปอร์การ์ดแล้วตาเอาตัวทั้งเชิงออกตืมเนาะค่อยๆเนาะแต่ว่าบ่ต้องระวังไหลก็ได้เพื่อนเค็มมาว่าตกบ่แตก แล้วก็จะเป็นทั้งข้างทั้งหน้าเพิ่มเนาะในการแปลงร่างของเคสตัวนี้เนาะบ่มีอย่างที่ว่าเฮาเอาออกบ่ได้เนาะแม้แต่ฐานทั้งลุมนี่นะฐานห้องตัวนี้ก็สามารถเอาออกได้เนาะใครอยากตั้งแบบลอยๆก็ตั้งได้หรือเอาแบบแนบติดขึ้นก็ได้และอีกเหตุผลนึงที่ทุกตามักเคสตัวนี้ก็คือมันสามารถจับติดฝาได้เนาะตุ๊กตาบ่อยากเอามาตั้งพื้นตุ๊กตาอยากเอาไปโซแบบจับติดฝานะแต่ว่าระวังไว้เนาะไผ่ฝาบ่แข็งแรงกะสินักเติบเนาะเพราะว่ามัน22โลแต่ว่าไผ่ที่อยากให้มันเบาลงก็คือเฮ็ดแบบนี้เนาะก็คือเป็นเฮ็ดแบบ open style เนาะก็คือมันจะกัดสิแบบน้ำหนักเบาลงคือกัน แกะออกมาแล้วเนาะคือแบบ open เนาะ open แบบที่แท้ทรูเลยจนหมดเปลือกบ่เหลืออย่างเลยเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนเนาะแบบ open นี่มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะข้อดีก็คือเฮาบ่ต้องใส่พัดลมเนาะบ่จำเป็นต้องใส่พัดลมถึงที่ใส่ก็บ่มีบ่ยึดเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากใส่ก็จะเฮ็ดแบบสไตล์ปิดเนาะก็คือใส่ได้ประมาณ18หน่วยกันเลยเนาะแต่สำหรับข้อเสียของแบบ open นี่ก็คือขี้ฝุ่นบ้านเฮานั่นเองเนาะแบบก็เป็น100กิโลเลยแถวบ้านตุ๊กตานี่ทั้งดินแดง และมาเบิ่งอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือนี่เลยเนาะสล็อต PCIe ของเราเนาะสามารถติดตั้งได้ทางแนวตั้งและกันแนวนอนเพื่อใครอยากโซการ์ดจอนั่นเองเนาะและฟีเจอร์อื่นทุกคนสามารถไปหาเบิ่งข้อมูลเพิ่มเติมได้อยู่ที่ Thermaltake เด้อและอีกอันสุดท้ายเนาะเพื่อหลายๆคนสงสัยว่าเป็นอย่างจังเลือกเคสที่ใหญ่ขนาดนี้สำหรับตุ๊กตาแล้วเนาะก็คืออยากจะมาใส่อะไรให้มันได้หลายๆเนาะเวลาที่เขาใส่อะไรได้หลายก็สามารถเฮ็ดให้คอมของเขานี่ไวขึ้นแบบที่ตุ๊กตาว่านั่นแหละเนาะว่าตุ๊กตาอยากได้คอมที่มาตัดต่อและก็เล่นเกมคือต้องทนไว้และกับเท่เนาะตุ๊กตาจะเอามาแต่งให้มันเท่ๆเพิ่มเติมถ้าติดตามกันเนาะว่าตุ๊กตาจะแต่งออกมาได้งามขนาดใดถ้าติดตามเด้อสำหรับ EP นี้ไปก่อนแล้วเจอกัน EP ต่อไปบ๊ายบายเป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาด้วยการกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้และไป Subscribe YouTube ให้ตุ๊กตาในเด้อ